ก่ย่างค่ะง่ายๆเลยตรงตัวที่สุดจะหมักด้วย3ซอสก็แบบมีความกึ่งไก่เหลืองนิดๆหมักด้วยรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยแล้วก็น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสใส่น้ำผึ้งเข้าไปด้วยค่ะเพื่อที่จะได้มีความหวานๆใส่ขมิ้นเพื่อเพิ่มสีให้มันเหลืองขึ้นย่างในเตาอบไปเลยที่อุณหภูมิประมาณ180 ถึง 200 20 นาทีแล้วเอาออกมากลับด้านแล้วก็อบต่ออีก5 นาทีเจียวหอมสูตรเด็ดของเราซอยหอมแล้วต้องสับให้แห้งเสร็จแล้วก็คลุกแป้งทอดกรอบนิดนึงค่ะเวลาทอดเนี่ยใจเย็นๆทอดไฟอ่อนๆเลยจะเอาข้าวมาคลุกกับแจ่วกินกับสมุนไพรไทยต่างๆเขา acting ใหญ่อย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เอาเริ่มค่ะเริ่มคือน้ำลายไหลเอือกเลยน้ำลายไหลเอือกเชิญเลยค่ะหอมเจียวมากครับแล้วไก่ก็กำลังนุ่มข้าวอร่อยย่างไก่ว่าอร่อยแล้วนะใส่แจ่วเข้าไปแบบเต็มเมื่อกี้นะมันสุดมันอร่อยมากนี่เหงื่อเริ่มออกหน้าผากเลยนะเนี่ยแซ่บเนอะมีความแซ่บเนอะแซ่บเพราะแจ่วจริงไม่จกตาแจ่วจริงไม่จกตาที่สั่งที่ไหนนะคะบ้าจังเลยที่ไลน์แอดชื่อนี้แหละ Yossi Bistro มีแอดข้างหน้านะคะอร่อยจริงๆ